วัสดีค่ะทุกคนทิชานะคะวันนี้ทิชาจะมาพูดถึงในเรื่องของจมูกบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันเนอะในการทำจมูกของทิชานะทำศัลยกรรมเนี่ยทิชาทำจมูกมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งทำที่ไหนบ้างอะไรยังไงทำไมถึงแก้นะคะก็ตอนนี้ก็เป็นการผ่าตัดจมูกครั้งที่4ของทิชาแล้วนะคะอันนี้ก็อยู่มากับทิชาประมาณน่าจะ3 ปีแล้วอะคือแบบรู้สึกพอใจกับอันนี้มากที่สุดนะเพราะว่ามันก็ไม่โด่งไปแล้วก็มันสบายใจกับอันนี้ค่ะเดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่าตอนแรกอะสมัยทิชายังไม่เคยทำจมูกเลยแบบว่าเริ่มมีงานถ่ายใหม่ๆอย่างเงี้ยตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณปี1ปี2แล้วก็เจอเพื่อนคนนึงเขาเนี่ยถ่ายงานด้วยกันแล้วเขาไปทำจมูกมาแบบไปแก้จมูกอย่างเงี้ยเขาสวยขึ้นก็เลยถามเขาว่าไปทำที่ไหนเขาบอกว่าหมอเฉลิมฟอร์จูนโอเคทิชาก็เลยตามไปนะคะแล้วก็ได้คิวทำมาเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะตอนนั้นที่สมัยเรียนทำครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้ขึ้นภาพให้ดูโอเคค่ะก็เป็นประมาณนี้นะอันนี้คือแบบว่าทำมาตอนนั้นอ่ะเราชอบพวกออนจังเกาหลีไงเขาจะทำกันโด่งๆพุ่งๆใช่ไหมอันนี้อยู่ได้ประมาณ3 เดือนค่ะทิชาก็เลยไปเปลี่ยนใหม่นะทุกครั้งที่ทิชาทำแล้วแก้เนี่ยจะขอซิลิโคนหมอเก็บไว้ตลอดเลยนะคะจะเป็นซิลิโคนแท่งแรกแท่งนี้เลยแท่งแรกของทิชานะคือซิลิโคนนิ่มมากอันนี้เขาเรียกว่าขานะคะขาซิลิโคนที่มันจะเกาะกับปลายจมูกเราเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยเกาะกับปลายจมูกเราเพื่อที่จะแบบใส่เข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้มันเล็กมากหรือหมอเห็นแบบหมอน่าจะแบบว่าเห็นเราเป็นเด็กๆอ่ะก็เลยทำแบบอันเล็กๆมามันก็จะเหมือนแบบ3 เดือนอ่ะเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราอยากได้ปังกว่านี้ไปหาหมอเฉลิมอีกรอบนึงแล้วก็บอกหมอว่าเราอยากจะได้ที่โด่งกว่านี้นะคะเอารูปไปให้หมอดูหมอเขาก็แบบหมอเฉลิมดีมากทุกคนหมอบอกว่าโอเคเดี๋ยวหมอทำให้นะก็ไปแก้อันนี้รู้สึกตอนนั้นตอนอยู่ปี2ที่ใช่อยู่ปี2โอ้ยหลาย10 ปีมาแล้วอ่ะอันนี้แท่งแรกอ่ะรู้สึกจะประมาณ15,000นะคะที่ทำครั้งแรกเลยในชีวิตนะแล้วพอทำครั้งที่2ก็จะประมาณเสียค่าซิลิโคนใหม่นะประมาณ 7,500 ก็เป็นซิลิโคนอันนี้ค่ะเพื่อนๆที่มานี่อันนี้คือแท่งที่2นะคะนิ่มเหมือนเดิมไปหาหมอเฉลิมเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นขาคือทิชาทำทุกครั้งอ่ะจะชอบซิลิโคนเป็นขาไอ้ขาตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบยึดติดให้แบบว่ารู้สึกชอบกว่าไอ้ที่มันเป็นแท่งเฉยๆอ่ะเห็นปะก็ไปแก้ใหม่แท่งเนี้ยจะบอกว่าอยู่นานมากอยู่ประมาณ4 ปีแล้วแท่งเนี้ยคือได้ Toyota Pitty อะค่ะแบรนด์ Ambassador อะก็พอแท่งนี้เลยจะบอกให้ว่ามันโด่งพุ่งมันสวยมากเวลาออกกล้องอะคือหน้าเรามันปังอะแบบหน้ามันครบเครื่องไปหมดเลยคนจะทักว่าแบบถามว่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าลูกครึ่งแขกไหมลูกครึ่งฝรั่งไหมแล้วก็ทำอันเนี้ยงานอะมีเยอะมากก็คือไปไหนแบบว่าออกกล้องสวยมากหน้าพุ่งมากก็อยู่ปี3ปี4จนเรียนจบทำงานอยู่ประมาณ4 ปีกับแท่งเนี้ยแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆแบบว่าเดี๋ยวจะให้เห็นจากรูปนะเดี๋ยวฉันจะไปค้นรูปขึ้นมาให้ดูปลายจมูกอ่ะฝั่งไหนไม่รู้จะไม่ได้แล้วมันจะแฉลบอ่ะเหมือนยิ่งนานๆไปอ่ะเงามันจะชัดอะค่ะเงามันจะเป็นแบบว่าเงาจมูกอ่ะแล้วก็เหมือนแบบทำไมจมูกแบบนี้แล้วอีกอย่างนึงก็คือเป็นติ่งเกาหลีไงอยากจะได้จมูกที่ออกแนวแบบว่าเป็นเกาหลีไม่โด่งสายฝอมากอ่ะอันนี้ก็ชอบนะคะเสียดายอยู่แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าไม่อยากแบบว่าเป็นสายฝรั่งละไปตามเพื่อนอีกตามเพื่อนเนี่ยเพื่อนพิตตี้คนนี้ก็ไปแก้แต่อันนี้คือทิชาพลาดคือไม่มีการได้คุยกับหมอเลยอันนี้ขอไม่พูดนะคะว่าคลินิกไหนหมออะไรแต่ก็คือว่าไม่โอเคแล้วก็คือไปผ่าเสียเงินแพงมากประมาณ 30,000-35,000ไม่ใช่แบบเคสทำครั้งแรกไม่มีการคุยกับหมอเลยไปถึงเขาจับขึ้นเตียงแล้วหมอก็อยู่เนี่ยไม่รู้พอถามหมอเขาก็แบบว่าหมอก็ยังไม่มาพอหมอมาเขาก็เห็นเราแค่กรอบหน้าเนี่ยไม่มีการคุยวัดขนาดหน้าหรืออะไรเลยอ่ะได้มานะคะเป็นอันนี้จะเป็นซิลิโคนสำเร็จรูปแต่หมอเขาก็จะเหลาเพิ่มอีกนิดนึงแต่ก็เป็นนี้ขาเหมือนกันค่ะแบบนิ่มๆเหมือนกันนะก็ใส่ไปด้วยความที่เราอ่ะอยากจะให้มันโด่งน้อยกว่าแท่งเนี้ยไอเนี่ยมันดันโด่งมากกว่าใสๆอ่ะมันจะโด่งมากกว่าอันนี้เห็นปะอันนี้คือแท่งเก่าอันนี้คือแท่งใหม่เห็นปะอันแท่งใหม่มันจะโด่งกว่าทั้งที่เราอยากได้แบบว่าซอฟต์ลงอยากได้ให้มันเป็นความโคเรียความเกาหลีความแบบละมุนหมอเขาก็เหมือนแบบหมอเขาไม่ได้คุยกับเราไงเขามาถึงเขาก็แบบจับเราผ่าเลยอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวขึ้นภาพอันนี้ให้ดูนะถ้าหาเจอนะคะภาพจะเป็นประมาณนี้นี่คือภาพแท่งที่เราทำอันเนี้ยก็แบบมันโด่งมากอะโด่งแบบโด่งปุ๊ดเลยโด่งแบบปลายมันเชิดด้วยทุกคนจะเห็นปะก็อยู่ได้เดือนนึงอะเพราะว่าเราก็แบบว่าซีเรียสตั้งแต่ตอนที่มันยังบวมแล้วว่าเฮ้ยมันจะโด่งไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่มาเดินกลายเป็นแบบเป็นฝรั่งไปเลยอะ2-3แท่งที่3แล้วแบบมันท้อมากอะมันหายยุบนิดนึงแล้วเราก็ไปที่คลินิกเดิมค่ะไปบอกหมอว่าหมอคะหนูเอาซิลิโคนออกช่วงที่เอาออกอะถ้ามีคนถามว่าเจ็บไหมเวลาเอาออกใช้เวลานานเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยที่ฉันมีประสบการณ์ในการเอาออกแล้วจะบอกว่า
ไม่เจ็บเลยเท่ากับตอนทำเพราะตอนทำมันจะมีขูดจมูกใช่ไหมคะขูดเพื่อที่จะวางซิลิโคนเงี้ยแต่ตอนทำหมอเขาก็แค่กรีดแล้วก็เอาอะไรมาเกี่ยวสักอย่างแล้วก็ดึงแล้วก็เย็บอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอาออกแล้วรู้สึกแบบโล่งมากแล้วถามว่าตอนเอาออกจมูกแตกต่างจากเดิมไหมของทิชานะเคสของทิชาคือไม่ได้แตกต่างอะไรเลยกับตอนที่ยังไม่เคยทำนะคะไม่ได้มีจมูกบุบจมูกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยก็คือเป็นอาการปกติแต่ว่าตอนเราเอาออกแรกๆที่มันบวมอ่ะเหมือนจมูกเราจะโด่งทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ทำก็โด่งแต่ความจริงอ่ะมันยังบวมอยู่แต่พอมันหายบวมแล้วอ่ะมันก็แบบว่าประมาณเหมือนเดิมอะค่ะแล้วเราก็ไปทำพิตตี้แล้วเพื่อนอะที่ทำด้วยกันก็ทักประมาณว่าเฮ้ยแกถ้าแกยังอยู่ในวงการเนี้ยแกต้องทำจมูกว่ะคือเวลาไปออกกล้องอะจากที่เราเคยแบบหน้าเด่นหน้าปังๆใช่ไหมมันดรอปอะทุกคนพอเราไปเจอเพื่อนที่เขาทำอะมันกลายเป็นว่าจมูกคนอื่นเขาแบบพุ่งกันไงแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ยแล้วถ่ายคนเดียวก็จะไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่เวลาที่แบบมีคนอื่นๆที่เขาทำกันมามันจะเกิดการเปรียบเทียบกันไงคะก็เลยกลับไปทำทีนี้เนี่ยก็คิดอยู่ว่ากลับไปทำหมอคนไหนดีนะก็มีหมอเฉลิมเหมือนเดิมที่เราคิดว่าหมอเขาโอเคกับเราแล้วทุกครั้งที่ทำมาคือก็ออกมาดีไม่มีปัญหาคือเข้าใจตามความต้องการของเราเลยเขาก็แบบว่ามีประวัติเราอยู่นะว่าครั้งไหนอะไรยังไงก็เลยเอา2แท่งนี้ไปให้เขาดูที่เคยทำกับหมอประมาณว่าแท่งนี้มันเล็กไปค่ะหมอส่วนแท่งนี้มันโด่งไปนะคะแล้วมันก็ยาวไปนิดนึงด้วยแบบว่ามันจะมีแบบว่าปลายยาวๆอย่างเงี้ยมาหน่อยนะอันนี้เอาหน้าของชินแชคยองอะค่ะไปให้หมอดูเดี๋ยวจะขึ้นภาพมาให้นะชินแชคยองเป็นยังไงก็จะเป็นวันนี้ค่ะชินแชคยองก็จะจมูกประมาณนี้แบบว่าสโลปหวานเป็นเกาหลีเลยนะคะไม่มีแนวฝรั่งเลยแล้วหมอบอกว่าได้แท่งนี้ทุกคนก็คือเราได้ของหมอเฉลิมมานะคะเดี๋ยวหันข้างให้ดูมันจะมีความสโลปแล้วตรงเนี้ยปลายหมอเขาทำแบบพุ่งด้วยรอบเนี้ยค่ะไม่เหมือนกับรอบอื่นที่เคยทำมานะคะบอกเวลาหมอเขาจะผ่าเขาจะสาดแล้วก็ยัดตรงเนี้ยยัดเข้าไปตึกข้างในรูจมูกเราอะแต่ครั้งเนี้ยหมอเขาจะกรีดข้างนี้ด้วยอะแล้วหมอเขาบอกว่าทำให้มันเท่ากันไม่เป็นรอยแล้วคืออันเนี้ยคือชอบมากเพราะว่าไม่มีรอยฉลับหรือไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคแบบว่าซิลิโคนไม่ลอยด้วยเกาะติดผิวนะคะได้ให้ดูก็เลยรู้สึกว่าชอบอันเนี้ยแล้วคือตอนที่ทำอันเนี้ยแท่งที่2อ่ะป่งพุ่งแบบมากๆเลยอ่ะแบบเพื่อนก็ชอบแซวกันว่าแบบเฮ้ยนี่จมูกหรือภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบชิชาโอเคแล้วนะแบบชอบอันนี้ค่ะเพราะว่าปลายมันก็ไม่แหลมเกินไปมีความแบบมีมิติแล้วนะแบบว่าเป็นสโลปอย่างนี้นะคะก็แท่งเนี้ยจะเป็นแท่งที่4แล้วก็คิดว่าแท่งสุดท้ายเราก็คงไม่ทำแล้วแหละมันทำมาเยอะแล้วมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะขนาดเวลาเราไปแบบไปถามหมอเกาหลีหมอเขาก็ชวนทำจมูกอีกแล้วเหมือนแบบเราเหนื่อยแล้วอะเราเคยผ่านการทำจมูกมาหลายรอบแล้วเราก็เลยบอกหมอว่าหมอแบบทำโครงหน้าจะผ่าตัดอะไรก็ได้แต่ว่าหนูไม่ทำจมูกอีกแล้วหมอเขาก็ชวนแบบว่าตรงนี้ยกนิดนึงผ่าตรงนี้เปิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยอะมีความแบบทุกคนเคยรู้สึกจุดอิ่มตัวกับอะไรป่ะเราอันนี้คือพอแล้วเรากลัวทำมาแล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดการแก้อีกอย่างเงี้ยจะบอกเล่าทุกคนฟังเป็นวิทยาทานเนอะในการทำจมูกว่าให้ดูหมอให้ดีๆนะคะแล้วก็มีการคุยกับหมอก่อนทำนะคอนซัลท์กับหมอก่อนนะคะว่าต้องการแบบนี้มีรูปตัวอย่างไปให้หมอดูก็จะดีด้วยเพราะเราจะได้อธิบายให้คุณหมอเข้าใจด้วยนะคะว่ารูปทรงของจมูกที่เราต้องการจริงๆเป็นแบบไหนตกลงแบบว่าตรงกันทั้ง2ฝ่ายนะคะสำหรับทิชาว่าหมอเฉลิมโอเคเลยใครที่ถามนะคะว่าทำจมูกที่ไหนหรือแบบว่าที่ไหนดีอะไรเงี้ยทิชาก็แนะนำเป็นแบบหมอเฉลิมฟอร์จูนนะเพราะว่าเราเคยผ่ามากับตัวเองแบบคือทำตั้งแต่สมัยหมอเขาอยู่ฟอร์จูนอะจนหมอย้ายไปอยู่มาบองเช่แท่งนี้ก็คือแบบที่มาบองเช่นะทุกคนนี่คือชอบมากให้ดูอีกทีหันข้างนะคะเวลาออกกล้องถ่ายงานมาคืออันนี้มันก็แบบช่างเขาก็จะแต่งหน้ามันก็มีความโด่งแบบโด่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆที่คิดจะทำศัลยกรรมทำจมูกหรือว่าแก้จมูกอย่างการแก้จมูกมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ว่าก็ถ้ามันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปแก้มันหรอกยกเว้นแบบเราไม่ชอบทรงแล้วมันโด่งมากๆจริงๆบางคนเขาก็ทำได้แต่ว่าอย่างแบบชอบแค่แบบแรกๆพอมันแบบว่าหมดเทรนแล้วอาจจะแบบอยากจะกลับมาเป็นทรงเดิมนะอย่างนิชาตอนเนี้ยคือชอบแบบโด่งพุ่งมากเลยสักพักนึงพอเราโตขึ้นความชอบของเราจะเปลี่ยนเนี้ยก็เลยแบบว่ามาเป็นอันนี้แล้วก็คิดว่าจะอยู่อันนี้ไปตลอดค่ะแล้วก็ไม่ทำแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย